และในยมโลกนี้แหละครับวิญญาณบาปจะถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกบังคับให้ไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรมซึ่งจะแสดงกรรมชั่วทั้งหมดที่เคยกระทำเมื่อครั้งยังมีชีวิตเมื่อวันพิพากษามาถึงพระเจ้าเนี่ยนะครับจะบันดาลให้ผู้ตายทุกคนคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งมีเพียงหัวใจที่บริสุทธิ์จากบาปเท่านั้นจึงจะมีน้ำหนักเบากว่าขนนกกดติดตามเลยกดติดตามสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนท่องไปในโลกหลังความตายเราทุกคนเนี่ยนะครับต่างรู้ว่าสักวันเนี่ยความตายจะต้องมาถึงอะไรซ่อนอยู่หลังม่านหมอกของความตายคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาไปที่ไหนเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างเดี๋ยวมาลองดูกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถมองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายไปได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมว่ากันว่าเสี้ยววินาทีสุดท้ายในชีวิตของเราทุกฉากทุกตอนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันจะผุดขึ้นมาให้ได้เห็นอีกครั้งถึงสิ่งที่เราเคยตัดสินใจเลือกและทำมันแต่จะไม่มีโอกาสกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้วก่อนที่วิญญาณเนี่ยจะออกจากร่างเดินทางสู่โลกใบใหม่ที่เรียกว่าโลกหลังความตายนั่นเองครับแน่นอนครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทุกคนตายไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือสิ่งที่สามารถยืนยันถึงการมีอยู่ของโลกหลังความตายได้จะมีก็แต่เพียงบันทึกทางศาสนาและคำบอกเล่าของคนที่อ้างว่าพวกเขาเนี่ยเคยผ่านความตายมาแล้วและรอดกลับมาได้เท่านั้นเรื่องราวของโลกหลังความตายนั้นนะครับมีบันทึกทางศาสนาอยู่หลายๆเรื่องซึ่งวันนี้เนี่ยผมหยิบเอา3ความเชื่อที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นก็คือโลกหลังความตายในแบบของศาสนาพุทธฝ่ายมหายานมุมมองของศาสนาอิสลามและก็โลกหลังความตายของอารยธรรมอียิปต์โบราณครับในความเชื่อของศาสนาพุทธฝ่ายมหายานนั้นนะครับได้กล่าวถึงการเดินทางหลังความตายที่ใช้เวลาถึง49วันเอาไว้ว่าหลังจากที่ความตายเริ่มต้นขึ้นวิญญาณของผู้ตายเนี่ยจะออกจากร่างผู้ตายจะต้องเผชิญกับทุกอย่างเพียงลำพังไม่มีสิ่งใดๆเลยนะครับที่สามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์ไปได้เว้นแต่บาปกับบุญเท่านั้นคนตายส่วนใหญ่เนี่ยจะยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้วซึ่งพวกเขาจะต้องเดินผ่านดงหมาป่าที่มีหมาป่าดุร้ายเหมือนกับเสือดักรออยู่ระหว่างทางเมื่อวิญญาณที่มีบาปมากเดินมาถึงพวกเขาก็จะหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะเดินผ่านไปจากนั้นก็จะถูกฝูงหมาป่าเนี่ยกระโจนเข้ามาขย่ำกัดกินวิญญาณจนเลือดท่วมต้องกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนาแต่ถ้าเป็นวิญญาณของผู้ที่มีกรรมดีมากๆเนี่ยเมื่อมาถึงดงหมาป่าก็จะมีเทวทูตออกมาคอยคุ้มครองไม่ให้พวกหมาป่าเนี่ยเข้ามาทำอะไรได้และก็จะนำทางให้เดินผ่านดงหมาป่านี้ไปได้อย่างปลอดภัยซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาในช่วง7วันแรกหลังจากที่ตายไปแล้วเมื่อเข้าสู่วันที่8วิญญาณของผู้ตายก็จะมาถึงด่านที่เรียกว่าประตูผีซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่านมารอทุบตีวิญญาณบาปพร้อมทั้งมีพวกเจ้ากรรมนายเวรแห่กันมาทวงหนี้กรรมณด่านประตูผีนี้ส่วนวิญญาณของผู้ที่ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงด่านประตูผีก็จะถูกต้อนรับอย่างดีและสามารถผ่านด่านนี้ไปได้โดยปลอดภัยโดยจะใช้เวลาในการเดินทางผ่านด่านด้วยกัน7วันและเมื่อผ่านมาแล้วก็จะมาถึงยมโลกและในยมโลกนี้แหละครับวิญญาณบาปจะถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกบังคับให้ไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรมซึ่งจะแสดงกรรมชั่วทั้งหมดที่เคยกระทำเมื่อครั้งยังมีชีวิตหลังจากที่ได้เห็นกระจกส่องกรรมของตนเองแล้วนะครับก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษหากเป็นวิญญาณที่ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยต้อนรับพร้อมทั้งพาไปท่องเที่ยวยังขุมนรกต่างๆไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้องที่กำลังรอการพิจารณาตัดสินความผิดและเมื่อผ่านจุดนี้ไปแล้วนะครับก็จะกินเวลามาแล้วกว่า21วันนับตั้งแต่วันที่เสียชีวิตเมื่อผ่านยมโลกมาแล้วนะครับก็จะต้องเจอกับภูเขากระดาษเงินกระดาษทองซึ่งมาจากลูกหลานและก็ญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์พากันเผามาให้แ
แต่ทว่าคนตายเนี่ยจะไม่ได้รับหรือนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้เลยมันจึงกองทับถมกันจนกลายเป็นภูเขาขนาดใหญ่ยิ่งภูเขากระดาษพวกนี้สูงมากแค่ไหนผู้ตายก็จะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเพื่อที่จะปีนข้ามไปให้ได้ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการปีนข้ามด่านนี้เนี่ยถึง7 วันเมื่อผ่านมาแล้วก็ล่วงเข้าสู่วันที่29นับตั้งแต่วันที่เสียชีวิตวิญญาณของผู้ตายเนี่ยก็จะเดินทางมาถึงหอดูบ้านเดิมซึ่งตอนนี้แหละครับจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยตายไปแล้วแม้ว่าผู้ตายเนี่ยจะต้องการไปปลอบโยนลูกหลานหรือญาติพี่น้องที่กำลังเศร้าโศกเสียใจกับการตายของตนเองมากแค่ไหนก็ตามก็ไม่อาจที่จะกลับไปที่บ้านได้อีกแล้วค่ะได้แต่อาลัยอาวรณ์นึกเสียดายในสิ่งต่างๆที่ผ่านไปแล้วจนล่วงเข้าสู่วันที่37วิญญาณของผู้ตายเนี่ยก็จะมาถึงด่านคุมบัญชียมบาลเนี่ยนะครับจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปและบุญที่ผู้ตายได้สร้างสมเอาไว้ตอนมีชีวิตดูว่าเมื่อหักลบกันแล้วถ้าหากมีบุญมากกว่าบาปก็จะให้ไปเกิดยังสุคติภูมิและผ่านด่านนี้ไปได้แต่ถ้ามีบาปมากกว่าบุญเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งตัวไปยังนรกภูมิเพื่อรับโทษทันตามจำนวนบาปที่มีอยู่ซะก่อนจนกระทั่งในช่วง7 วันสุดท้ายวิญญาณของผู้ตายก็จะมาถึงด่านตรวจสอบสุดท้ายก่อนที่จะถูกส่งไปยังสุคติภูมิยมบาลเนี่ยจะสั่งให้เลขาตรวจสอบดูว่าตอนมีชีวิตอยู่ผู้ตายได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ซึ่งถ้าหากเป็นผู้ถือศีลกินเจละเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็จะได้รับการละเว้นโทษและถูกส่งตัวไปยังสุคติภูมิทันทีแต่ถ้ามัวแต่หลงผิดฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้องก็จะเพิ่มโทษเป็นเท่าตัวซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะกินเวลาทั้งสิ้น49 วันนั่นเองครับผมต่อมาในส่วนของศาสนาอิสลามนั้นนะครับชาวมุสลิมจะเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างทุกสิ่งและมนุษย์ขึ้นโดยกำหนดเวลาเกิดและเวลาตายไว้ให้แล้วมนุษย์เนี่ยจะมีเพียงชีวิตเดียวเมื่อตายไปแล้วจะไม่กลับมาเกิดยังโลกมนุษย์อีกแต่ความตายเนี่ยก็ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านจากโลกหนึ่งไปสู่อีกโลกหนึ่งซึ่งมีอยู่ด้วยกันถึง3 โลกนั่นก็คือดุนยาอารัมบรซักและอาคีเราะห์โลกที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับถูกเรียกว่าดุนยาสิ่งที่เห็นและเป็นอยู่ในโลกดุนยานี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นเพียงบททดสอบความเชื่อความยำเกรงในพระเจ้าเท่านั้นเมื่อชาวมุสลิมตายไปครอบครัวและญาติมิตรจะมาช่วยกันทำพิธีศพแบบเรียบง่ายและรวดเร็วส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลาแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับก่อนจะนำศพไปฝังในหลุมโดยให้ศพเนี่ยนอนตะแคงหันหน้าไปยังทิศของกาบะณกรุงเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งในประเทศไทยก็คือทิศตะวันตกนั่นแหละครับซึ่งเมื่อตายไปแล้วนะครับวิญญาณของผู้ตายเนี่ยจะเข้าสู่โลกที่2นั่นก็คืออาลัมบารซักซึ่งเป็นโลกของชีวิตในหลุมฝังศพครับในอาลัมบารซักเนี่ยนะครับวิญญาณของผู้ตายจะไม่สามารถนำสิ่งใดๆจากโลกดุนยาติดตัวมาได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวเว้นแต่ความดีที่เคยทำเอาไว้ชีวิตในหลุมฝังศพนั้นนะครับเป็นช่วงที่ดวงวิญญาณเนี่ยจะต้องรอคอยการมาถึงของวันพิพากษาที่เรียกว่าวันกิยามะซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะนานแค่ไหนและเมื่อวันกิยามะหรือวันพิพากษามาถึงพระเจ้าเนี่ยนะครับจะบันดาลให้ผู้ตายทุกคนคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งเพื่อรับผลตอบแทนจากสิ่งที่เคยทำเอาไว้ในโลกดุนยาและเมื่อผ่านการตัดสินไปแล้วมนุษย์ก็จะถูกส่งไปยังโลกที่3ที่เรียกว่าอาคีเราะห์ซึ่งเป็นโลกสุดท้ายที่มนุษย์จะได้พำนักอยู่ที่นั่นตลอดไปอาคีเราะห์เนี่ยนะครับจะมีอยู่2 ส่วนนั่นก็คือสวรรค์หรือยันนะเป็นที่อยู่ของคนดีและผู้ที่เชื่อในพระเจ้าในยันนะเนี่ยนะครับจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอุดมด้วยพืชพันธุ์และผลไม้นานาชนิดมีทานน้ำนมน้ำผึ้งและก็น้ำจันทร์ให้ดื่มกินอย่างไม่จำกัดเลยล่ะครับและในส่วนที่2ของอาคีเราะห์ก็คือนรกหรือยะฮันนัมเป็นที่อยู่ของคนบาปและผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้ายะฮันนัมเนี่ยเต็มไปด้วยไฟร้อนระอุไม่มีอะไรให้ทานเลยนะครับนอกจากน้ำหนองเดือดๆและก็ผลของต้นซักกุมซึ่งเป็นผลไม้รูปร่างแปลกๆดูน่ากลัวแถมยังมีพิษแล้วก็มีหนามอยู่ทั่วทั้งผลแต่คนที่อยู่ในนรกเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องกินมันเพื่อบรรเทาความหิวโหยนั่นเองครับ
และสำหรับคนที่ไม่ได้ทำบาปหนักเมื่อถูกลงทันในนรกจนสมกับบาปที่เคยกระทำเอาไว้แล้วพระเจ้าก็จะเมตตาและตัดสินให้เขาได้เข้าสู่สวรรค์แต่คนที่กระทำบาปใหญ่จนเกินที่จะให้อภัยได้ก็จะต้องจมอยู่ในไฟนรกตลอดกาลครับในส่วนของอารยธรรมอียิปต์โบราณนั้นนะครับเป็นอารยธรรมที่จริงจังกับโลกหลังความตายมากๆนะทุกคนสิ่งปลูกสร้างสุดยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมหาพีระมิดที่สร้างไว้ในทางทิศตะวันตกของแม่น้ำไนล์สุสานในหุบเขาหรือการทำมัมมี่ทุกสิ่งเนี่ยล้วนทำขึ้นเพื่อให้ผู้ตายเดินทางไปสู่การพิพากษาสุดท้ายและเข้าสู่ดินแดนแห่งความสุขนิรันดร์อาณาจักรของโอซิริสได้โดยสวัสดิภาพทั้งสิ้นการเดินทางในโลกหลังความตายของชาวอียิปต์โบราณนั้นนะครับเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่จะต้องมีคู่มืออธิบายถึงขั้นตอนพร้อมทั้งคำแนะนำอย่างละเอียดซึ่งจะถูกจานไว้บนกระดาษม้วนปาปิรุสเรียกว่าคัมภีร์มรณะเมื่อชาวอียิปต์โบราณเสียชีวิตลงแล้วนักบวชจะควักอวัยวะทุกอย่างออกจากร่างเหลือไว้เพียงหัวใจเพราะเชื่อว่าหัวใจคือศูนย์รวมของอารมณ์ความทรงจำและความรู้ก่อนจะทำการรักษาศพด้วยน้ำยาและผ้าที่มีความสลับซับซ้อนเพื่อรอการกลับมาคืนชีพอีกครั้งและคัมภีร์มรณะเนี่ยนะครับจะถูกวางไว้ในโลงศพในฐานะหนังสือของผู้ตายเป็นคู่มือที่ผู้ตายเนี่ยจะถือติดตัวไปด้วยในโลกหลังความตายคัมภีร์มรณะเนี่ยนะครับจะบอกขั้นตอนและบรรจุถ้อยคำคาถาสำคัญที่จะต้องใช้ในการเดินทางไปสู่ปรโลกได้อย่างถูกต้องเหมาะสมวิญญาณของผู้ตายเนี่ยนะครับจะต้องเดินทางไปปรโลกนานหลายวันเพื่อไปยังโถงแห่งสัจจะเป็นห้องโถงยิ่งใหญ่ซึ่งมีตาช่างทองคำ2 แขนและขนนกแห่งความจริงสถิตอยู่เหล่าดวงวิญญาณเนี่ยจะค่อยๆเดินหน้าเข้ารับกระบวนการพิพากษาจะต้องผ่านการสารภาพบาป42ประการกับคณะตุลาการทั้ง42องค์เมื่อกล่าวยืนยันถึงความบริสุทธิ์จากบาปทั้ง42ข้อแล้วอานูบิสเทพที่มีเสียรเป็นหมาในสีดำจะนำทางดวงวิญญาณไปอยู่ต่อหน้าตาช่างทองมีโทสเทพเจ้าแห่งปัญญาและความรอบรู้ยืนอยู่หน้าตาช่างมีเทพีมาอัดเทพีแห่งความสมดุลและความจริงร่วมเป็นสักขีพยานและเบื้องหน้าเนี่ยก็จะมีโอซิริสเทพบดีแห่งปรโลกและความตายประทับเป็นประธานในพระพลากลางสระบัวเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับอนูบิสก็จะส่งหัวใจของดวงวิญญาณให้แก่โอซิริสและโอซิริสก็จะวางหัวใจนั้นลงบนตาช่างทองช่างคู่กับขนนกแห่งเทวีมาอัดมีเพียงหัวใจที่บริสุทธิ์จากบาปเท่านั้นจึงจะมีน้ำหนักเบากว่าขนนกหากดวงวิญญาณของผู้ตายมีหัวใจที่บริสุทธิ์เจ้าของหัวใจนั้นก็จะได้ล่องเรือผ่านสระบัวสู่ดินแดนสุขาวดีอาณาจักรแห่งความสุขชั่วนิรันดร์แต่ถ้าหากเป็นหัวใจที่หม่นหมองจากบาปที่ได้กระทำเอาไว้ก่อนตายตาช่างทองคำก็จะแสดงให้เห็นว่าหัวใจดวงนี้หนักกว่าขนนกหัวใจดวงนั้นเนี่ยก็จะถูกปีศาจที่ชื่อแอมมุดซึ่งมีลักษณะผสมกันระหว่างฮิปโปสิงโตและก็จระเข้เข้ามาเขมือบกินหัวใจนั้นไปทำให้ดวงวิญญาณของเจ้าของหัวใจตกเข้าสู่ห้วงแห่งความว่างเปล่าตลอดกาลครับเรื่องราวของโลกหลังความตายในความเชื่ออื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างชาวคริสต์และอารยธรรมฝั่งตะวันตกก็จะมีความเชื่อว่าเมื่อความตายมาถึงเมื่อนั้นเราก็จะถูกพิพากษาจากความดีความชั่วที่เคยกระทำเอาไว้ในโลกมนุษย์หากทำดีมีจิตใจที่ยึดโยงกับพระเจ้าคนผู้นั้นก็จะถูกพิพากษาให้ดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์แต่ในทางตรงกันข้ามหากทำชั่วดวงวิญญาณก็จะถูกพิพากษาให้ไปชดใช้กรรมในนรกจะเห็นได้ว่าแทบจะทุกๆความเชื่อเนี่ยต่างพูดถึง2สถานที่เหมือนกันที่รอพวกเราอยู่หลังม่านหมอกแห่งความตายนั่นก็คือสถานที่ที่เพียบพร้อมไปด้วยความสุขชั่วนิรันดร์และอีกสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัสทั้ง2สถานที่นี้นะครับมีเพียงแค่คนที่ยังไม่ตายเท่านั้นที่มีโอกาสจะเลือกได้ว่าจะไปลงเอยที่ไหนไม่มีใครรู้หรอกครับว่าโลกหลังความตายนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าแต่ความตายเนี่ยมีอยู่แน่นอนและเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติเราว่าชีวิตเราเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนอะไรคือสิ่งที่สำคัญของชีวิตจงเลือกที่จะทำมันให้ดีที่สุดตั้งแต่ตอนนี้เพราะพรุ่งนี้อาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้นะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของโลกหลังความตายที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย